ปล่อยพวกเราไปเถอะนะเร็วเข้าเราจะไปแข่งสายแล้วนะเฮ้ยคุณเจ้าหน้าที่ได้ยินพวกเราไหมเนี่ยแป๊บนะฉันต้องตรวจก่อนดูเหมือนว่านายจะพร้อมสำหรับสควิดเกมแล้วนะผ่านไปได้เลยขอให้โชคดีนะแล้วฉันเนอะเธอต้องถูกตรวจเหมือนกันนั่นแหละมาดูผลลัพธ์กันเลยโอ้ไม่นะไม่พองั้นเหรอแน่ใจเหรอทรูมทริคว้าวดูเหมือนตอนนี้จะผ่านแล้วล่ะใช่ต้องเป็นบั๊กแน่ๆเลยอ่ะบายบายทีนี้ถึงตาฉันแล้วอ่ะหยุดก่อนทุกคนต้องถูกตรวจก่อนเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้เลยอ่ะหมายความว่าไงทำไมถึงออกไปไม่ได้ล่ะเอลซ่าต้องอยู่ในคุกก่อนส่วนตุ๊กตาสควิดเกมออกไปได้เลยไม่แฟร์เลยอ่ะแล้วทำไงดีเนี่ยเฮ้ยแล้วถ้าเป็นใครกันเนี่ยสวัสดีเอลซ่าสวัสดีคุณตุ๊กตาดูสิฉันมีอะไรมาด้วยเธอชอบไหมอ่ะอ๋อฉันจะช่วยเธอเองแต่ก่อนอื่นมาเล่นเกมกันก่อนดีกว่านะแน่นอนมาลุยกันเลยไฟแดงหยุดก่อนฉันทำได้แล้วอ่ะฉันแค่ต้องอยู่นิ่งๆก่อนเนี่ยไปต่อกันได้เลยนี่น่าจะช่วยได้นะทรูมทริคเพอร์เฟกต์เลยไฟแดงฉันยังไม่ได้ขยับใช่ไหมวิ ถึงกระเป๋าเครื่องสำอางสักทีอ่ะวู้ฮู้เล่นกับเธอที่สนุกจริงๆเลยนะเย้จะทำได้แล้วล่ะแต่ก่อนอื่นฉันต้องลบเมคอัพพวกนี้ก่อนนะฉันต้องเปลี่ยนทรงผมด้วยอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่ะอันนี้ไม่โอเคเลยอ่ะทรูมทริคจริงด้วยเอลซ่าลองดูถ้าอยากได้วิกใช่ไหมฮะนี่มันหินงั้นเหรอเอาละลองดูหน่อยแล้วกันเกือบแล้วอะแย่จังเลยอย่าเพิ่งยอมแพ้นะเอลซ่าเธอทำได้อยู่แล้วล่ะพอกันทีฉันไม่อยากเล่นแล้วทำไมฉันโชคร้ายแบบนี้เนี่ยโอ้นั่นอะไรเนี่ยดูสิฉันไปเจออะไรมาว้าวเจ๋งมากเลยอะฉันขอลองหน่อยได้ไหมโอ้ดีน้ำมันสีดำอย่างนั้นเหรอฉันมีไอเดียดีๆแล้วมาลองใส่ดินน้ำมันเข้าไปหน่อยดีกว่าหัวฉีดนี่ดูเพอร์เฟกต์สำหรับการทำผมมากเลยมาลองกันเลยดีกว่านะหมุนได้เลยดูสิสวยมากอ่ะนี่มันสุดยอดไปเลยนะวิกของฉันพร้อมแล้วเย้ฉันดีใจสุดๆเลยอ่ะเฮ้ทุกคนถ้าชอบทรงผมใหม่ฉันอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะโอ้จริงๆแล้วดูเหมือนว่าจะเสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วล่ะว้าวหิมะอย่างนั้นเหรอเจ๋งมากเลยอ่ะเดี๋ยวเวลามาเล่นกันแล้วเฮ้คุณเจ้าหน้าที่มาเล่นกันหน่อยดีกว่าโอ้ฉันอยากเล่นด้วยจังเลยอ่ะคุณเจ้าหน้าที่คุณเลือกผิดเกมแล้วนะคะฉันเตรียมตัวมาดีมากเลยนะว้าวแต่ฉันไม่เคยยอมแพ้ใครอยู่แล้วอ่ะอุ๊ปส์ขอโทษทีพอเธอมันมากเกินไปแล้วฉันจะสอนให้เธอรู้เองว่าเราควรจะเล่นเกมอะไรกันพิวเอาล่ะไอ้นี่แหละเธอชนะฉันไม่ได้หรอกถ้าเธอชนะเสื้อยืดตัวนี้จะเป็นของเธอมาเล่นกันเลยดีมากงั้นฉันเริ่มก่อนแต่ขอเตือนไว้ก่อนนะจะซ้อมมาดีมากอีกเลยอ่ะฉันอยากเล่นเกมนี้มานานแล้วอ่ะเธอกลับมาแล้วเหรอว้าวนี่ไงรับไปเลยว้าวอีกแค่ไม่กี่ครั้งเองอ่ะอยากเลิกชาเลนจ์นี้ก่อนเรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะฉันต้องจับเจ้าทีซอนิกให้ได้อะฉันต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั่วเมืองเลยแล้วเสื้อยืดของฉันล่ะทาบาพอเฮ้ยพวกฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยนี่มันเจ๋งสุดๆเลยอะเธอแกล้งฉันอยู่หรือเปล่าวะเฮ้ยเอลซ่าลองนี่ดูสิจริงด้วยขอบใจมากนะเพื่อนรักหวังว่ามันจะได้ผลนะคุณเจ้าหน้าที่อะไรกันแล้วฉันขอเสื้อยืดหน่อยได้ไหมอ่ะฮะตัวนี้น่ะแล้วฉันรู้แล้วมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะขอบคุณมากเลยนะเธอใจดีมากเลยอ่ะฉันรักอมยิ้มมากเธอนี่เจ๋งสุดๆเลยพอเธอว้าวนี่มันปกเสื้ออย่างนั้นเหรอเท่มากอ่ะถ้าพวกคุณชอบตาเลเซอร์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเลยนี่มันดูดีกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยอ่ะแล้วเช็คลิสต์ของพวกเราเนี่ยเสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจแล้วนะแปลกจังทำไมฉันถึงมึนแบบนี้ล่ะนี่มันปกติหรือเปล่าหรือว่าฉันต้องกินอะไรสักอย่างกันนะโอ้ว้าวซูมเข้าไปเลยล็อกเป้าหมายเรียบร้อยทรูมทริคสำหรับฉันงั้นเหรอสุดยอดเลยเราหาอะไรมาแทนกระโปรงนี้ได้ไหมก็ได้เอานี้ไปเลยว้าวขอบคุณค่ะคุณเจ้าหน้าที่ทรูมทริค
โทรศัพท์ฉันหล่นน่ะแปลว่าฉันสามารถโทรได้1 ครั้งใช่ไหมเฮ้ยฉันต้องคุยกับใครสักคนก่อนได้ยินฉันไหมฮัลโหลเฮ้ยห้ามมีความลับกันถ้าบอกเธอมีโทรศัพท์ก็ใช้มันถูกไว้เท่หน่อยอย่างนี้เด็กก็ยอดเลยอ่ะใช่เลยตอนนี้คุยได้แล้วอ่ะเฮ้ยชิโซนิกเราต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยฉันว่าอยู่แล้วเชียวนั่นแหละเหตุผลที่ฉันเอานี่มาให้ว้าวเฮ้ยฉันบอกแล้วว่าห้ามมีความลับกับฉันไงรองเท้าที่นี่ห้ามเอามันเข้ามานะเข้าใจไหมแน่จริงก็หยุดให้ได้สิฮ่าฮ่าฮ่าไม่นะไวเกินไปหรือเปล่าอ่ะว้าวคิดว่าไงบ้างอะขอบคุณนะถ้าคุณอยากวิ่งเร็วเหมือนโซนิกอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะดูสิรองเท้าหายไปแล้วอะอะไรนะไปไม่ได้ยังไงอะแล้วรองเท้าส้นสูงพวกนี้มาจากไหนกันอะแปลกสุดๆเลยฉันไม่เข้าใจพอได้แล้วเลิกเล่นกันได้แล้วล่ะเข้าใจมากโอเคบายบายขอบคุณอีกครั้งนะจ๊ะบายบายโอ้ฉันมีความสุขสุดๆเลยตอนนี้ฉันมีรองเท้าใหม่แล้วว้าวเข้ากับเธอสุดๆเลยล่ะขอบคุณมากนะเพื่อนรักโอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยก็ได้มาเล่นเกมต่อให้จบกันดีกว่าโอ้คราวนี้ฉันต้องชนะแน่นอนใช่แล้วเตรียมตัวให้พร้อมฉันต้องไม่พลาดแน่ว้าวนั่นมันเจ๋งมากเลยอะทรูมทริคไม่มีทางเร็วสุดๆเลยอะเย้ฉันทำได้แล้วมาแปะมือกันหน่อยดีกว่าเพื่อนรักมาแปะมือกันนี่ไงเอลซ่าว้าวมันพอดีเป๊ะเลยฉันชอบมันมากวิเสร็จไปอีก1 ภารกิจแล้วล่ะนี่มันดีกว่าเดิมเยอะเลยนะเราต้องทำอะไรต่อเหรอโอ้นั่นซองจดหมายใช่ไหมฉันต้องทำอะไรกับมันกันนะมาเล่นเกมกันเถอะฉันทำได้ไหมเนี่ยมันง่ายมากเลยว้าวฉันว่าฉันเริ่มเข้าใจฉันอดใจเราไม่ไหวแล้วอะฉันทำถูกไหมอะยังไม่ถูกนะแต่ไม่ต้องห่วงมาลองกันอีกครั้งดีกว่าโอเคชมทริคเย้ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องทำได้อะขอบคุณนะข้างในนี้มีอะไรอะโอ้นี่ต้องเป็นเลนส์สำหรับเกมมิ่งแน่ๆเลยอะว้าวเจอของดีเข้าแล้วมาดูกันว่าฉันเห็นอะไรบ้างอะนะพร้อมไหมฉันพร้อมแล้วว้าวลุคนี้เจ๋งสุดๆเลยอะเสร็จไปอีกภารกิจแล้วเดี๋ยวนะแปลกจังเลยอะทำไมไม่ทำงานเนี่ยถ้าไม่ได้ฝึกยิงเลยนะโอ้เข้าใจแล้วแต่ว่าจะแก้ยังไงอะได้แล้วฉันว่านี่เป็นเป้าที่ดีมากเลยแหละนะทรูมทริคโอ้ไม่นะระวังหน่อยเธอทำได้ทันเวลาพอดีเลยอะโอ้ไม่นะเธอโอเคไหมฉันเสี่ยงแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันน่ะเธอทำฉันตกใจมากอะงั้นเรากลับกันเถอะนะครั้งที่2ทรูมทริคโอ้ไม่นะเกือบไปแล้วไม่ล่ะโอ้ยระวังหน่อยสิมันอยู่ไหนกันเนี่ยโอ้เข้าเป้าตรงแพะแปลว่าภารกิจสำเร็จแล้วใช่ไหมฮะว้าวถุงเท้าที่เจ๋งมากเลยนะนี่มันด่านลับของเฟรดดี้นี่นะว้าวโอ้แล้วเพื่อนนั้นดูเหมือนจะหิวด้วยหวังว่าพวกเขาจะชอบของหวานถ้าคุณชอบแบ่งอาหารให้เพื่อนอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยล่ะโอ้คุณเจ้าหน้าที่นี่มันน่ารักมากขอบคุณมากนะฉันขอเริ่มที่ครัวซองก่อนเลยแล้วกันโอ้เธอต้องหิวมากแน่เลยทรูมทริคแบบนี้ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ ขอบคุณนะเธอน่ารักมากเลยอ่ะถ้าคุณชอบแบ่งขนมกับเพื่อนอย่าลืมมากดไลค์ให้กันด้วยนะคะอะไรอยากฉันพูดไปแล้วนี่นะแล้วก็โอ้โทษทีฉันไม่ได้ยินอะไรเลยกลับไปกินกันต่อดีกว่านะโอ้นี่มันคุกกี้อยู่ในเกมอย่างนั้นเหรอได้เวลาฝึกแล้วมาเลยไม่เห็นจะเวิร์กเลยอ่ะแต่ถ้ามีตาเลเซอร์อยู่นะโอ้จริงด้วยทรูมทริคนี่มันง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะว้าวใช่ได้จริงด้วยอ่ะทรูมทริคนี่แหละถุงเท้าที่เราต้องการเพอร์เฟกต์สุดยอดตอนนี้ชุดของฉันก็เกือบสมบูรณ์แล้วนะอีกไม่นานคงได้ออกไปแล้วล่ะอะไรนะชิโซนิกกลับมาอีกแล้วเหรอเฮ้ทุกคนรับของขวัญนี่ไปเลยว้าวสุดยอดเลยนี่มันเครื่องขายลูกอมอย่างนั้นเหรอมาหมุนกันได้เลยนะว้าวฉันมีไอเดียดีๆแล้วฉันจะทำที่มัดผมให้เหมือนกับของคนตุ๊กตาเลยล่ะว้าวคิดว่าเป็นไงบ้างเหรอว่าไงบ้างฮะว้าวสวยมากเลยอ่ะจะไม่ใส่ไฟอีกแล้วเหรอโอ้ฉันไปเจออย่างอื่นมาด้วยนะโอ้ไม่นี่มันตุ๊กตาของเล่นนี่นะสุดยอดเลยอ่ะว่าแต่ฉันจะได้อะไรกันนะพอได้แล้วพวกเธอพอเลยถึงเวลาของมืออาชีพ
ชิโซนิมาก่อกวนอีกแล้วจะต้องการกำลังเสริมด่วนเลยอะหวัดดีคุณเจ้าหน้าที่ดีใจที่ได้เจอเธอนะเธอจะจับเขาหน่อยได้ไหมอะจะช่วยวางแผนให้เธอเองค่ะฉันจะไปฟาดทางออกให้เธออยู่ตรงนี้แล้วกันนะดับซ่าเธอต้องทำหน้าที่แทนฉันแล้วล่ะตอนเนี้ยว้าวฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากฉันขอยินดีกับการเล่นค่ายของเธอด้วยนะโอเคไหนดูสิที่นี่มีอะไรบ้างว้าวนี่มันน่าตื่นเต้นมากดูสินี่มันกิฟต์ติดผมของคุณตุ๊กตานี่ฉันต้องการมันมากเลยอ่ะน่ารักสุดๆเหมือนของเธอเลยนะ ว่าแต่ต้องทำอะไรต่อเนี่ยได้กิฟต์ติดผมมาเรียบร้อยแล้วฉันรู้แล้วจะจับชินโซนิกยังไงดีแหวนทองคำไงเขาต้องหลงก่อนแน่ตอนนี้ต้องไปหาที่ซ่อนก่อนนี่แหละกับดักของฉันจะจัดการให้เองนะนั่นใครเนี่ยฉันต้องจับเจ้าอาชญากรตัวแสบให้ได้ไม่ต้องมายุ่งเลยเขาต้องติดกับแน่นอนน่ะ เธอกำลังพูดถึงใครกันเนี่ยฉันนี่โชคดีสุดๆเลยอะเนาะแหวนวงนี้เป็นของฉันฉันไปแล้วเฮ้ยอะไรแหวนฉันเอาคืนมาไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะชินโซนิกไม่แฟร์เลยอะว้าวอย่าอารมณ์เสียไปเลยทุกอย่างต้องเรียบร้อยฉันติดอยู่ที่นี่เหมือนกันแหละว่าแต่ตอนนี้จากไปได้หรือยังนะฉันดูเหมือนตุ๊กตาเป๊ะเลยอะได้เลยมาสแกนกันฉันผ่านไหมอะยังไม่ผ่านหรอกนะถ้ายังขาดสร้อยคอไปอะแต่นี่น่าจะช่วยได้นะเอาไปเลยขอบคุณนะที่อยากลองใส่มันแล้วอะ True Trick ดูเครื่องมือพวกนี้สิเห็นไหมอะ Perfect เธอไปทำสร้อยข้างนอกก็ได้นะขอให้โชคดีล่ะบ๊ายบายแล้วฉันล่ะไม่นะทำไมล่ะฉันก็อยากออกไปอะเดี๋ยวก่อนหาเช็คนะเธอไม่ได้มาจากสวิตเกมนี่งั้นเธอก็ต้องอยู่นี่แล้วล่ะทำไมไวจังอะเดี๋ยวนะนี่มันอะไรเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีคนทำตกไว้ข้างในนี้มีอะไรอะผมเหรอเจ๋งเลย True Trick ตอนนี้ไม่มีลายไหนไม่หยุดฉันได้หรอก เสร็จแล้ว ฉันได้อะไรตอบแทนกันนะว้าววิกผมเหรอลองดูหน่อยดีกว่าเยี่ยมเลยนั่นอะไรอะมีใครมาหาฉันเหรอหวัดดีอย่าทำฉันตกใจสิฉันจะช่วยเธอเองนี่มันกล่องเสริมสวยนี่นะเพื่อที่จะได้มันมาเธอต้องเล่นเกมก่อนนะฉันรู้จักเกมนี้เดี๋ยวพวกเราต้องขยับตอนที่เธอไม่ได้มองแล้วก็หยุดตอนที่เธอหันมาถูกต้องมาเริ่มกันเลยฉันต้องทำได้แน่ True Trick เยี่ยมมากเกือบไปแล้วเย้ฉันได้กล่องเสริมสวยแล้วดูสิว่าข้างในมีอะไรว้าวกระเป๋าเครื่องสำอางที่หน้าตาเหมือนช็อกโกแลตเหรอเคียร์ทีฟสุดๆเลยได้เวลามาเมคโอเวอร์แล้วอย่างแรกต้องลบเครื่องสำอางก่อนเยี่ยมเลยต้องการให้ช่วยไหมขอบคุณนะดนตรีเพราะดีเปิดดังๆเลยว้าวนี่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ยแปลกสุดๆไม่เป็นไรฉันเอาอยู่เดี๋ยวเราต้องมาแต่งหน้ากันต่อด้วยลิปสติกของฉันเรียบร้อยเธอคิดว่าไงสวยมากแต่รีบหน่อยนะจริงด้วยขอบคุณนะว้าวฉันดูดีสุดๆเลยเฮ้ยขอบอลคืนได้ไหมนี่ไงขอบใจนะฉันชอบเล่นมันมากเลยเล่นได้ทั้งวันเลยล่ะน่าสนุกจังเลยอ่ะขอลองบ้างได้มั้ยได้สิแล้วมาดูสิว่าเธอทำได้ดีแค่ไหนยังไม่มีใครทำลายสถิติของBubble Shopได้เลยมาลองดูสิขอบคุณนะเอาล่ะมาดูกัน1 2ฉันก็ทำได้นะเนี่ยเร่งสปีดหน่อยดีกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ True Trick ว้าวเจ๋งมากเลยเธอเพิ่งจะทำสถิติใหม่อ่ะฉันชอบมาก นี่ของขวัญของเธอนะเธอน่ะแชมเปี้ยนตัวจริงเลยขอบคุณนะจะเก็บอย่างดีเลยอ่ะแต่ยังไม่หมดหรอกนะเธอพร้อมหรือยังเสื้อเท่มากเลยอ่ะใช่เลยฉันต้องการมันด่วนเยี่ยมเลยขอบคุณนะถ้าคิดว่ามันจบแล้วเหรอดูที่คอเสื้อสิเธอต้องมีแบบนี้ด้วยจริงด้วยฉันยังไม่มีมันเลยอ่ะทำยังไงดีนะ
อย่างน้อยฉันก็ได้ถ้วยรางวัลมาแล้วว้าวนี่มันเงามากเดี๋ยวนะมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้นะโอ้น่ารักจังว่าแต่อะไรอีกเนี่ยนี่ของขวัญสำหรับขอบคุณจากฉันว้าวขอบคุณนะฉันอยากได้มันนานแล้วโอ้น่ารักจังเลยเฮ้ยเธอไปไหนแล้วเนี่ยอย่าหนีสิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะจับเธอโอ้เหนื่อยจังเลยฉันไม่มีแรงแล้วเดี๋ยวฉันช่วยนะทรูมทริกได้แล้วนี่แหละปกเสื้อของฉันน่ะขอบใจนะเจ้าตัวน้อยมารีดมันให้เรียบกันดีกว่าสุดยอดเลยโอ้คุณตำรวจมาแล้วเหรอได้เวลาอาหารกลางวันเธอต้องชอบมันแน่อดใจรอไม่ไหวเลยคุณตำรวจว่าแต่ระวังหน่อยนะได้เลยโอ้น่ากินสุดๆเลยเต็มที่ไปเลยนะว้าวมันน่ากินมากเลยครัวซองกับขนมเพียบเลยแถมยังมีโดนัทกับลูกกวาดด้วยนี่มันสวรรค์ชัดๆเลยอุ๊บไม่ได้นะฉันจะทำให้ชุดเลอะไม่ได้ต้องเช็ดออกแล้วไม่นะต้องรีบหน่อยโอ้ไม่ฉันต้องการชุดใหม่ด่วนเลยฮัลโหลฉันต้องการชุดใหม่ส่งมาเลยนะหวัดดีหยุดเลยนะห้ามเข้าไปหาโซนิกนะโอเคงั้นฉันยกให้เธอก็ได้นะโอ้นี่ของฉันเกือบจะคว้าไว้ได้แล้วมาเลยโอ้ฉันมีไอเดียแล้วใช้วิธีนี้แหละได้ผลชัวร์เชือกนี้พอดีเป๊ะเลยทำไมหนักจังเลยล่ะว้าวเลอะไปหมดไม่พายพักผ่อนได้เต็มที่เลยนะฉันได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วเยี่ยมเลยตะขอของฉันก็พร้อมทรูมทริกเกือบได้แล้วใช่ง่ายกว่าที่คิดเลยทรูมทริกว้าวดูชุดใหม่ฉันสิคูลสุดๆเลยชินโซนิกเธอกินข้าวเสร็จแล้วเหรอเยี่ยมมากคุณตำรวจคิดว่าไงชุดใหม่ฉันแจ่มเลยใช่ไหมฉันออกไปได้ยังเดี๋ยวก่อนผลยังไม่ผ่านนะชินโซนิกอะไรเนี่ยฉันตั้งใจมากเลยนะแถมเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยฉันต้องหาวิธีอื่นแล้วมันจะต้องมีวิธีอื่นสิโอ้ไม่นะพลาดสุดๆเลยว้าววงแหวนเหรอใช่เลยนี่แหละที่ต้องการทรูมทริกผิดพอโทษอีกแล้วโทษทีนะลองใหม่ดีกว่ารอบนี้ต้องใช้ได้นะโอ้มาเลยได้แล้วได้เวลาไปกันแล้วนะรองเท้าใหม่ของฉันเนี่ยมันเท่สุดๆเหมาะกับฉันมากว่าแต่ยังขาดอะไรนะใช่แล้วฉันต้องเปลี่ยนถุงเท้าให้เจ้าตัวน้อยช่วยได้มาฉันขอยืมอันนี้หน่อยนะเพอร์เฟกต์เลยแต่เดี๋ยวก่อนมันเล็กไปไหมเนี่ยเดี๋ยวนะฉันมีไอเดียแล้วลองใช้อันนี้หน่อยดีกว่านะหวังว่ามันจะได้ผลนะว้าวตอนนี้พอดีเป๊ะเลยแต่ว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วสิทำไงดีมาเล่นเกมกับฉันสิเห็นชิ้นนี้มั้ยมีส่วนอื่นที่กระจายอยู่ในห้องขังไปหามาให้ครบเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเข้าใจแล้วฉันต้องหามันให้เจอมันอยู่ที่ไหนนะตรงนี้ไม่มีเลยและตรงนั้นล่ะเจอแล้วได้อันแรกแล้วไปต่อกันเลยอาจจะอยู่ในกิ่งไม้ก็ได้นะเย้เจอชิ้นที่2แล้วต้องรีบหน่อยแล้วชิ้นสุดท้ายต้องอยู่ที่ไหนสักที่นั่นแน่ฉันต้องหามันให้เจออยู่ไหนกันนะโอ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวนะอยู่นั่นไงเดี๋ยวพวกเราต้องมาประกอบมันหน่อยแล้วเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะขอให้ฉันทำได้เถอะมาเลยได้แล้วเอาละชิ้นสุดท้ายเฮ้ยคิดว่าไงโอ้เธอทำได้ดีมากเก่งมากเลยนี่รางวัลของเธอนะเดี๋ยวฉันจะให้เวลาเพิ่มในที่สุดก็ได้พักว่าแต่เพื่อนของฉันจะเป็นยังไงบ้างนะหวังว่าเธอจะโอเคนะฉันคิดถึงเธอจังเลยโอ้เฮ้ยฉันมาหาชินโซนิกนะฉันเอาของขวัญสุดพิเศษมาด้วยมีคนมาเยี่ยมเหรอหยุดก่อนนะมีอะไรฉันโดนจับได้เหรอเปิดกล่องให้ดูหน่อยก็ได้เต็มที่ไปเลยโอเคเธอไปได้
เฮ้ยเกือบไปแล้วไหม่ล่ะ ขอให้สนุกนะ ฉันชอบบับเพิล โอ้สวัสดีเพื่อนรัก นี่ของเธอนะ ทำไมต้องปลอมตัวมันด้วยอ่ะ นี่ฉันเองจำฉันได้ไหม ได้เวลาพาเธอออกจากที่นี่แล้วโอเค ฉันพร้อมแล้วล่ะ เดี๋ยว เราโดนจับได้เหรอ นี่มันอะไรเนี่ย ถ้าถูกจับในข้อหาพยายามแหกคุกแล้ว โอ้ไม่นะทรูปทริก โอ้เธอทิ้งอะไรไว้ให้ฉันนะ อยากรู้จังเลยอ่ะบ๊ายบายนะเพื่อนรักฮะ ดีขึ้นเยอะ โอ้ฉันต้องหายางมัดผมด่วนเลย ฉันว่าฉันน่าจะลองทำผมเหมือนกันนะ ไปหากิฟต์เพิ่มหน่อยดีกว่า โอ้ใช่แล้ว บางทีอาจจะอยู่ในกล่องนี้ก็ได้อะว้าวน่าสนุกดีฮะไหนมาดูซิว่าเป็ดน้อยพวกนี้ทำอะไรได้บ้าง ว้าวเจ๋งดีฮะทรูมทริกน่ารักจัง ตอนนี้ก็เหลือแค่ลิปบิ้นแล้วสิ แล้วมันก็อยู่ตรงนี้ เอาล่ะมาประกอบมันได้เลย ผมทรงใหม่ของฉันเป๊ะสุดๆ โอ้คุณตำรวจทำอะไรอยู่เหรอ ฉันก็เหมือนกันเพอร์เฟกเลย ถึงเวลาสำหรับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ มาเริ่มทำกัน เราต้องตัดตรงนี้แล้วก็ตรงนั้น โอ้ฉันก็อยากทำ มาตกแต่งยางมัดผมกันดีกว่านะ อะไรอ่ะ หมึกหมดเหรอ เฮ้ยชินโซนิกดูนี่สิ อะไร นี่กิ๊บมีผมของเธอ โอ้จริงเหรอ ขอบคุณนะ น่ารักจังเลยอ่ะ คราวนี้ฉันพร้อมแล้วนะ โอ้ยังเลิกนะ อะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะเธอต้องลองยิงมันหน่อยแล้ว ว้าว ฉันต้องทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวช่วยเองนะทรูมทริก เยี่ยมเลย ตอนนี้ตาเธอ แล้วถ้าฉันพลาดล่ะ ถ้าเธอใช้เลนนี้เธอไม่มีทางพลาดแน่นอน ว้าว มันลองหน่อยดีกว่านะ ว้าว ตอนนี้ฉันเล็งได้เป๊ะสุดๆ2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์ค่าลมคงที่ปาดขวายิงเพื่อหวังผลทรูมทริก โอ้ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนแล้ว แบตใกล้หมดแล้วล่ะ ชาร์จยังไงล่ะเนี่ย ว้าว นี่แหละที่เราต้องการล่ะดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันยังไม่ชาร์จอีกอะยังขาดอะไรหรือเปล่านะฉันว่าฉันเคยเห็นมันมาก่อนนะ โอ้ถ้าเกิดว่าเราลองเรียงมันล่ะ โอ้ใช่แล้วมาเรียงมันกันดีกว่านะ โอ้ว้าวกำลังชาร์จแล้วอะเหลืออีกนานแค่ไหนอะเพอร์เฟกเลย ถึงเวลามาลองกันอีกรอบทรูมทริกเข้าเป้าตรงเป๊ะ ว้าวเธอเก่งที่สุด ฉันภูมิใจในตัวเธอสุดๆเลย ใช่แล้วฉันทำได้ โอ้นั่นอะไรอะเฮ้ยเพื่อน ฉันมาแล้ว รีบออกมาเร็ว แต่ตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้วล่ะ อะไรนะ ฉันทำแบบนี้ทำไมอะโอ้รอฉันด้วย เฮ้ยทำไมฉันยังติดอยู่ล่ะ เดี๋ยวพวกเราต้องมาตรวจสอบกันหน่อย โอ้บางทีเนี่ยอาจจะเวิร์กก็ได้ ฉันออกไปได้หรือยัง ไม่ได้ เธอต้องเป็นเอลซ่าก่อนนะ โอ้โอเค ก่อนอื่นเรามาเลือกทรงผมใหม่กันดีกว่า มาดูซิว่าเรามีอะไรบ้าง ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะทรูมทริกโอ้อันนี้ไม่ใช่เลย เอ๊ะอะไรอ่ะ ว้าว อันนี้เพอร์เฟกเลย เฮ้ยคุณเจ้าหน้าที่อุ๊บฉันว่ายังไม่พอฮะ ฉันต้องถักเปียหน่อยแล้ว ดีนะที่มีอุปกรณ์พิเศษแบบนี้ มาเริ่มกันเลย สุดยอดไปเลยล่ะ ตอนนี้ฉันเหมือนเอลซ่ามากเลยนะ ก็ดีขึ้นแล้วนะ แต่เธอต้องแต่งหน้าเพิ่มหน่อยนะ ลองนี่สิ ว้าว ขอบคุณนะ มาลุยกันต่อเลย แต่นี่มันน่าจะหายไปหมดแล้วเธอมีเครื่องสำอางให้ฉันไหม อะไรอ๋อแน่นอน เดี๋ยวช่วยนะ เอาอันนี้ไปเลย ว้าว ของเยอะมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะ ได้แปลงมาแล้ว ทีนี้ก็มาหาสีกันดีกว่า เจอแล้ว โอ้อันนี้น่าจะใช้ได้นะ เจ๋งสุดๆเลยอ่ะ ตอนนี้ฉันมีทุกอย่างที่ต้องการ โอ้เฮ้ยนี่มันโอลาฟเหรอ ฉันดีใจนะ ว้าวเธอมีพรสวรรค์นะทำต่อไปนะ ขอบคุณนะคุณเจ้าหน้าที่ เอาล่ะได้เวลามาแต่งหน้ากันแล้ว ช่วยฉันหน่อยนะ
แน่นอนพร้อมเข้าสู่ดินแดนน้ำแข็งหรือยังล่ะ พร้อมสุดๆเลย ทรูมทริก ว้าว สวยมาก เหมือนปราสาทของเอลซ่าเลยอะขอบคุณมากเลยนะ มาเริ่มกันเลยเธอ โอ้ไม่นะ ฉันลืมเรื่องฝันไปเลยอะต้องแก้ไขหน่อยแล้ว ว้าว มาดูสิว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาดูกันเลย ว้าว ไม่เหมือนกับที่คิดไว้เท่าไหร่ อาจจะมีอย่างอื่นบ้างก็ได้อะโอ้นี่มันเจ๋งเลยทรูมทริกเจ๋งมาก ว่าไงจ๊ะโอลาฟ ดีขึ้นไหมอะโอ้นี่มันอะไรเนี่ย นี่ต้องไม่เวิร์กแน่คุณเจ้าหน้าที่ไปไหนแล้วนะเธอทิ้งกุญแจไว้ด้วยอะดูเหมือนว่านี่จะเป็นโอกาสของฉัน ช่วยหยิบมันมาให้หน่อยได้ไหม ฉันทำไม่ได้ เจ้าหน้าที่ต้องไม่ชอบแน่ สัญญาว่าฉันจะกลับมาโอเคมะ ก็ได้ถ้าเธอสัญญาฉันจะเชื่อเธอ ขอบคุณนะ ฉันฝากความหวังไว้ที่นายนะ โอ้ลงจอดได้นุ่มนวลไปกันเลย เยี่ยมมากโอลาฟ ขอบใจนะทรูมทริกเวอร์ชันแรกของฉันออกไปแล้ว นี่แหละอีกเวอร์ชันของฉัน ไปกันเร็ว ว้าว ร้านนี้เจ๋งมากอะ ยินดีต้อนรับของในนี้มีให้เลือกเพียบเลย ว้าว หนูตัวนี้น่ารักจังอ้า เฮ้ยอย่าทำแบบนั้นนะจ่ายก่อนแล้วค่อยเล่นสิ ขี้บ่นจังดูตุ๊กตาพวกนี้สิ มีทั้งบรัดมีทั้งเบบี้เลย จ่ายก่อนแล้วค่อยเล่น เฮ้ยพวกเธอ ชอบตุ๊กตาตัวไหนเหรอ ถ้าชอบบาร์บี้ก็กดไลค์ ถ้าชอบบรัดก็คอมเมนต์มากันได้เลย พอแล้ววางเดี๋ยวนี้เธอซื้ออะไรเนี่ยฮะ ว้าว ดูชุดนี้สิ นี่มันเจ๋งมากเลย หยุดไม่มีเงินก็ไม่มีชุด โอเคก็ได้ ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะ อุ๊บฉันไม่มีเงินติดตัวเลยนะสิ ถ้าอย่างนั้นก็ลืมเรื่องชุดไปได้เลย เดี๋ยวก่อน ฉันมีแหวนทองคำนะ รับไปสิ ข้อเสนอน่าสนใจก็ได้ชุดนี้เป็นของเธอแล้ว ในที่สุดวิ นี่มันทองจริงๆปะเนี่ย โอ้แหวนอะไรเนี่ยไอแหวนบ้าอะไรเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ เอาน้ำแข็งไปสิ ไปไกลๆเลย ไอ้ยฉันต้องไปแล้ว น่าอึดอัดชะมัด โอ้ที่เธอกลับมาจริงๆด้วยอ่ะ แน่นอน ฉันเอาชุดมาด้วยนะ สวยไหมล่ะ นายชอบไหม ชอบ ตอนนี้เธอดูเหมือนเอลซ่ามาก รูมทริก ว้าว สวยจังเลยอะ ฉันว่าถ้าเธอใส่อันนี้ต้องดูดีขึ้นแน่ ลองดูสิ ขอบคุณนะโอลาฟ ใส่ยังไงล่ะเนี่ย โอ้ย เธอยังห่างไกลจากการเป็นเจ้าหญิงนะ รัดให้แน่นๆหน่อย ว้าว โอ้ไม่นะทรูมทริก โอลาฟนายเป็นฮีโร่ของฉันเลย แต่นี่อะไรอะ เข้ามาได้เลย สวัสดีคุณเจ้าหน้าที่ ฉันดูเป็นไงบ้างอะ ดูดีนะ โอ้แต่ยังไม่พอ เธอยังไม่พร้อมจะออกไปนะ แต่ฉันต้องทำอะไรล่ะ โอ้ว้าว นี่ขอฉันได้ไหมอะ ไม่ได้ นั่นมื้อกลางวันฉัน โอ้โถอย่าขี้งกเลย ฉันมีไอเดียนะเจะตูบแสนดีอยู่ไหนนะ โอ้ อยากให้ฉันเกาพุงไหม เอาละเอาไปได้เลย โอเค ได้เวลาออกไปจากที่นี่แล้ว อยู่ที่นี่ก็สนุกดีนะ เอาแต่ช่างเถอะได้เป็นอิสระก็ดีลาก่อน บ๊ายบายเพื่อนรัก โอ้ไม่นะเขาทำที่นี่รกอะแบบนี้ไม่ได้เลยนะทรูมทริก เฮ้ย เป็นอะไรอะแปลกจังเลยอะ ตอนนี้เธอเหมือนเอลซ่ามากกว่าทินโซนิกแล้วน่ะ ดูเหมือนว่าฉันต้องคิดแผนใหม่นะ หวังว่าจะได้ผลทรูมทริก ว้าว สวยจังเลยอะดูสร้อยที่ฉันทำสิ ว้าวนี่มันเจ๋งมาก ขอบคุณนะโอลาฟ คุณเจ้าหน้าที่คุณว่ายังไงอะ เธออีกแล้วเหรอ ขอเช็คแป๊บนะ ฉันว่าเธอน่าจะต้องมีมงกุฎด้วย ได้เลย อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้อะโอ้ สัญญาณฉุกเฉินเหรอ อะไรอะเธอหายไปไหนแล้วอะ เฮ้ยเธอจะไปไหนอ่ะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันกลับมา ฉันแค่จะไปเอามงกุฎน่ะ
ระวังหน่อยนะ มาดูกันเลย มันจะอยู่ตรงนี้ไหม ใช่แล้วมงกุฎอยู่นี่ไง นี่แหละสมบัติของฉัน ฉันต้องซ่อนมาจากทุกคน และเพื่อความปลอดภัย ฉันจะต้องตั้งรหัสด้วย ทีนี้ก็ไม่มีใครเข้าถึงมันได้ เธออีกแล้วเหรอ รอเดี๋ยว นี่สำหรับนายนมสูตรพิเศษของเธอนะ โอ้ ฉันรักนม ขอบคุณ อร่อยสุดๆเลยอะ โอ้น่ารักจัง ทีนี้ขอมงกุฎได้ไหมในตู้เซฟนั่นน่ะ อะไรโอ้ใช่ แต่ฉันลืมรหัสผ่านไปแล้ว บางทีฉันอาจจะเดาได้ โอ้ไม่นะ เลิกคิดไม่ได้เลย เฮ้ยพวกจำรหัสกันได้ไหมบอกกันในคอมเมนต์ข้างล่างอะอะไรนะ1127เหรอ ขอบคุณนะ มาลองดูกัน1127มันเวิร์กด้วยล่ะ ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีพวกเธอฉันทำไม่ได้แน่เลย นมหายไปไหนแล้วเธอได้มงกุฎไปแล้วเหรอ เอาคืนมา เอานี่ไปแทนนะ โอ้ปลางั้นเหรอ ไว้เจอกันนะ นี่เงินของนาย พร้อมกับนมอีกเยอะเลยเดี๋ยวเวลากลับแล้ว ลองใส่มงกุฎกันดีกว่าสวยมากเลยอัญมณีพวกนี้งดงามสุดๆ ว้าว อีกไม่นานฉันคงได้เป็นเอลซ่าแล้วล่ะ ฉันฝันถึงสิ่งนี้มานานแล้ว อยากลองเล่นหน่อยไหมจ๊ะ ฉันจะปฏิเสธได้ยังไง โอ้ความสมดุลมันสำคัญเธอต้องทำให้มันมั่นคงนะ เจ๋งสุดๆ งั้น เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนเองนะ ได้เลย มาเริ่มการต่อสู้กันเถอะเธอนี่เก่งจริงๆนะ เธอก็เหมือนกัน แต่ถ้าทางมันจะล้มแล้วฉันแพ้เหรอเนี่ย ไม่ต้องห่วง นี่คือรางวัลปลอบใจ ว้าว สวยมาก ขอบคุณนะ